สัญญาณเตือนช่วงล่างที่ไม่ควรมองข้ามคาเซิร์ฟเราแนะนำตรวจเช็คยางสึกไม่เท่ากันอาการเล็กอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้สมดุลในการขับเปลี่ยนการควบคุมรถทำได้น้อยลงเราเริ่มรู้สึกว่ารถเราเปลี่ยนไปไหมรีบตรวจให้ชัดก่อนกลายเป็นเรื่องใหญ่ศูนย์บริการคาเซิร์ฟแต่ความจริง